โอเคครับทุกคนสวัสดีครับเดี๋ยววันนี้ผมจะมารีวิวเกมเพลย์ของหนึ่งใน Acrobat Top Serve ณตอนนี้นะครับซึ่งแรงค์ปัจจุบันของเขาเนี่ยแรดเดอร์แต้ม 2,300 กว่าโอเคในแรดเดอร์เนี่ยมันอาจจะไม่ได้วัดฝีมือจริงๆเพราะว่ามันมีเรื่องของซัฟฟิกแล้วก็ของเข้ามาเกี่ยวแต่ผมมองว่าการที่ผู้เล่นที่ไปถึงระดับ 2,300 ได้เนี่ยแต่ละคนก็ไม่ธรรมดานะครับโอเคเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเราไปรับชมเกมเพลย์ของเขากันเลยแล้วหลังจากดูจบเนี่ยผมจะมานั่งวิเคราะห์อีกทีหนึ่งว่าเขาเล่นยังไงมีกิมมิคมีเมคานิกอะไรที่ซ่อนอยู่ใช้มากน้อยแค่ไหนถ้าอยากข้ามไปดูตอนผมวิเคราะห์เนี่ยเดี๋ยวผมจะแปะ time stamp เอาไว้ให้นะครับโอเคเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่าเกมเพลย์แมตช์นี้เนี่ยมันมีแมคานิกหรือว่ามีทิปส์หรือว่าทริคส์อะไรซ่อนอยู่มากน้อยแค่ไหนเดี๋ยวเราไปรับชมกันเลยนะครับเปิดมาธนูฝ่ายตรงข้ามยิงทวินช็อตและดันติดซัฟฟิกล็อกขาพอดีนะครับจุดนี้เนี่ยผมมองว่าเวอร์เมาส์ก็ทำอะไรไม่ได้นอกจากรอนะครับโอเคทันทีที่ซัฟฟิกล็อกขาหมดเนี่ยเขาก็ไม่รอช้านะครับใช้ทิปท็อปบวกสไปรัลคิกบุกเข้าไปเลยตรงจุดนี้ผมอยากให้ทุกคนโฟกัสนิดหนึ่งนะครับธนูฝ่ายตรงข้ามเนี่ยเขาเห็นแล้วว่าถ้าล็อกขาหมดเนี่ยเขาโดนบุกแน่ทำให้เขาเนี่ยง้างชาร์จช็อตรอและเวอร์เมาส์เนี่ยที่เห็นเขาง้างชาร์จช็อตเนี่ยเขาไม่รอช้าครับรีเฟล็กเขาค่อนข้างไวเขารีบใช้คิกช็อตสวนเลยโอเคจุดนี้หลังจากที่ธนูฝ่ายตรงข้ามเนี่ยเขาโดนงัดเขาก็ใช้เอเรียลเชนเพื่อหนีออกมานะครับเวอร์เมาส์เนี่ยก็พยายามอ่านเกมโดยการใช้ blooming kick แล้วก็ predict จุด landing ของเอเรียลเชนแต่ว่าน่าเสียดายที่ว่าธนูฝ่ายตรงข้ามเนี่ยเขาดันไป landing ตรงนี้นะครับโอเคทันทีที่ใช้ blooming kick พลาดเนี่ยเขากด circle shot ต่อคำถามคือว่าทำไมต้องเป็น circle shot นะครับที่เป็น circle shot เนี่ยผมมองว่าถ้าเราย้อนกลับไปดูเนี่ยเราจะเห็นว่าเวอร์เมาส์เนี่ยเขาใช้แดชเพื่อหลบเอเรียลเชนไปแล้วนะครับพอเขาเตะ blooming kick พลาดเนี่ยทำให้ตอนเนี้ยเขาไม่มีแดชแล้วเพราะว่าเขาเพิ่งแดชมาเขาเลยจำเป็นต้องใช้ circle shot เพื่อเซฟตัวเองเอาไว้ก่อนนะครับธนูฝ่ายตรงข้ามเนี่ยเขาใช้ fake shot หนีออกไปแล้วก็ใช้ twin shot ยิงสวนกลับมานะครับหาเวอร์เมาส์ในขณะที่กำลังกด circle shot จุดนี้เนี่ยผมมองว่าธนูฝ่ายตรงข้ามเล่นดีนะอันนี้คือบวกเครดิตให้เลยคือ reflect ดีมากเขาสามารถหันเมาส์ขึ้นมาแล้วก็ยิงเวอร์เมาส์ที่อยู่กลางอากาศได้ถือว่า react ดีนะครับแล้วก็เล่นได้ดีจุดนี้เนี่ยผมแปลกใจเล็กน้อยนะครับเพราะว่าเวอร์เมาส์เนี่ยเขาโดนตัดกลางอากาศเนาะเขาก็ใช้ลุกขึ้นมาแต่ว่าพอลุกปุ๊บตัวติดพื้นปั๊บอันนี้ก็อาจจะเป็นบั๊กของเกมหรือเปล่านะไม่แน่ใจนะครับ
โอเคทันทีที่เขาแลนดิ้งลงมาเนี่ยเขาใช้มัลติช็อตนะครับยิงศัตรูสแต็กเกอร์แล้วก็ใช้ทวินช็อตยิงให้เขาล้มถ้าทุกคนสังเกตเนี่ยธนูฝ่ายตรงข้ามเนี่ยเขารีบจ่ายลุกออกไปเลยนะครับเมื่อกี้นี้คำถามคือหลายคนเนี่ยอาจจะคิดว่าเอ้ยทำไมธนูฝ่ายตรงข้ามเนี่ยเขารีบจ่ายลุกจังแต่ผมมองว่าการจ่ายลุกเมื่อกี้นี้เนี่ยก็ make sense นะครับเพราะว่าเวอร์มัลเนี่ยเขาสามารถที่จะใช้เชนเทมโพลารินเข้าไปแล้วก็สไปรัลคิกต่อได้ผมคิดว่าทามมิ่งเมื่อกี้นี้เนี่ยทันยังไงก็ทันนะครับแต่ว่าเวอร์มัลเนี่ยเขาอาจจะอ่านเกมอยู่เขาอาจจะรู้ว่าฝ่ายตรงข้ามเนี่ยอาจจะแดดหนีอาจจะใช้สกิลลุกก็เลยรอเชิงให้ฝ่ายตรงข้ามเนี่ยใช้ลุกก่อนนะครับผมโอเคทันทีที่ฝ่ายตรงข้ามลุกมาเนี่ยเขายิง TA ออกมาเนาะตรงจุดนี้ผมอยากให้ทุกคนดูนะครับเวอร์มัลเนี่ยเขาใช้ไซโคลนคิกเพื่อแทงแท็กกิ้งแอโร่อันนี้เผื่อหลายคนไม่รู้เนาะว่าสกิลของ Acrobat เนี่ยสกิลที่มีซูเปอร์อาร์เมอร์สูงสุดเนี่ยคือไซโคลนคิกนะครับผมไซโคลนคิกเนี่ยมีซูเปอร์อาร์เมอร์อยู่ที่600สูงที่สุดในบรรดาสกิลทั้งหมดแล้วถ้าไม่นับอันตินะครับผมใช้รับ TA ได้ทีนี้ทันทีที่เขาแทง tagging arrow แล้วเนี่ยเขาก็ eagle dive ลงไปเดี๋ยวผมขอย้อนกลับไปนิดนึงนะครับตอนที่ธนูฝ่ายตรงข้ามเนี่ยเขายิง TA เนี่ยถ้าทุกคนสังเกตนะเขาแดดนะครับตรงเนี้ยเขาเสียแดดแล้วซึ่งผมคิดว่าเวอร์มัลเนี่ยเขาเห็นแล้วว่าฝ่ายตรงข้ามเนี่ยแดดเขาเลยใช้ eagle dive ลงไปเลยจุดนี้ธนูฝ่ายตรงข้ามเขาไม่เหลือแดดแล้วนะครับทำให้เขาเนี่ยถูกบังคับฟอร์สให้ใช้สวิปช็อตเพราะว่าเป็นท่าเดียวที่มีไอเฟรมซึ่งเขาก็ใช้จริงครับแต่ว่าอย่างที่ผมบอกเวอร์มัลเนี่ยต้องบอกว่าเขาเล่นเก่งนะเขามีประสบการณ์ทันทีที่เขาเห็นว่าฝ่ายตรงข้ามสวิปช็อตเนี่ยเขาคลิกช็อตสวนเลยนะครับผมจุดนี้เนี่ยผมอยากจะไฮไลท์นิดนึงนะครับตรงที่ว่าถ้าเราดูฮิตสกิลบาร์ของเวอร์มัลเนี่ยเราจะเห็นว่าเขามีออปชันเยอะนะเขามีทั้ง binding shot แล้วก็ spiral vortex แต่ว่าเขาเลือกที่จะใช้ kick shot คำถามคือทำไมถึงเป็น kick shot นะครับผมเพราะว่า spiral vortex เนี่ยสกิลมันดีก็จริงแต่ว่า super armor มันน้อยนะครับมีแค่400ไม่น้อยหรอกกลางๆแต่ว่ากว่าจะออกท่าเนี่ยมันก็ใช้เวลาเนาะแล้วก็มันไม่ได้มี iframeถ้าเกิดว่าใช้เนี่ยโดนสวิปช็อตยิงสวนแน่นอน Binding Shot เช่นเดียวกันครับผมมี Super Armor อยู่ที่200กดปุ๊บไม่มีทางได้ยิงน่าจะโดนขัดก่อนก็เหลือแค่ออปชันเดียวก็คือ Kick Shot ที่เวลากดแล้วเป็น iframe นะครับตรงจุดนี้เนี่ยคือเขาเล่นดีมากใช้ Kick Shot สวนอีกหนึ่งจุดที่ผมอยากไฮไลท์ก็คือช็อตนี้นะครับผมเมื่อกี้นี้ไม่รู้ว่าหลายคนสังเกตหรือเปล่าเนาะแต่ว่าธนูเนี่ยเวลาใช้วิโลคิกคอมโบเนี่ยบางทีมันงัดไม่ขึ้นนะครับผมมันจะเป็นเรื่องของการโพซิชันแล้วก็ไทมิ่งด้วยเมื่อกี้เนี่ยเหมือนเขาจะหมุนกล้องนิดนึงเพื่อ adjust position ของวิโลคิกหรือเปล่านะเนี่ยครับผมเขาหันซ้ายนิดนึงแล้วก็หันขวาอันนี้ผมมองว่ามันก็เป็นอะไรเล็กๆน้อยๆที่เนาะน่าสนใจดีแล้วก็จุดนี้ครับที่ผมอยากให้ทุกคนโฟกัสถ้าเราสังเกตเนี่ยเวอร์มัลเนี่ยเขาคอมโบอีกฝ่ายไม่ได้ลุกเลยนะครับผมแต่ว่าจุดนี้เนี่ยเขาปล่อยทำไมถึงปล่อยนะครับผมคำตอบก็คือว่าเขารอฝ่ายตรงข้ามลุกเบสให้ฝ่ายตรงข้ามเนี่ยจ่ายสกิลลุกออกมาคือเวลาเราเล่นกับผู้เล่นที่เล่นเก่งๆเนี่ยเขาจะ track สกิลเขาจะ track สกิลลุกแล้วก็สกิลสำคัญของเราอย่างเวอร์มัลเนี่ยผมคิดว่าเขารู้อยู่แล้วแหละว่าฝ่ายตรงข้ามเนี่ยมีลุกนะครับเพราะงั้นเนี่ยเขาเลยไม่รีบจ่ายสกิลเขารอให้ฝ่ายตรงข้ามเนี่ยลุกมาก่อนนะครับผมโอเคจุดนี้ก็เป็นไฮไลท์เหมือนกันถ้าทุกคนสังเกตเนี่ยเขารอให้ฝ่ายตรงข้ามลุกพอฝ่ายตรงข้ามลุกแล้วเนี่ยเขาก็ยังไม่จ่ายสกิล
นะครับผมเขาเดินคู่กับฝ่ายตรงข้ามเลยเห็นไหมครับคำถามคือการทำแบบนี้เนี่ยมันมีข้อดีอะไรมันไม่เสี่ยงเหรอหลายคนอาจจะสงสัยคือต้องบอกแบบนี้ครับว่าเวลาเราเล่นกับคนเก่งๆเนี่ยคนที่ใจร้อนรีบแดดก่อนหรือว่าออกสกิลก่อนเนี่ยจะค่อนข้างผมให้ 70% แล้วกันเสียเปรียบคือส่วนใหญ่เนี่ยจะแพ้คนที่ตั้งรับแต่ก็ไม่ทุกคลาสนะแล้วก็ไม่ทุกสถานการณ์แต่ว่าโดยส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็นแบบนี้คือคนที่ใจเย็นกว่าเนี่ยจะได้เปรียบนะครับผมจุดนี้เนี่ยเขารอให้ธนูฝ่ายตรงข้ามเนี่ยจ่ายสกิลอะไรสักสกิลหนึ่งก่อนเช่นอย่างกรณีนี้เนี่ยธนูฝ่ายตรงข้ามเขาจ่ายทวินช็อตเวอร์เมาส์เนี่ยเขาก็เซอร์เคิลช็อตสวนกลับไปเลยนะครับผมโอเคพอเซอร์เคิลช็อตโดนปุ๊บศัตรูติดสถานะน็อกแบ็กเขาก็ใช้สปิริตช็อตทำให้เขาติดสแต็กเกอร์ธนูฝ่ายตรงข้ามเนี่ยเขาจ่ายลุกอันที่2ก็คือ urgency trick นะครับผมแล้วก็ triangle shot ขึ้นไปจุดนี้เนี่ยผมอยากให้ทุกคนดูเพราะว่ามันว้าวมากนะครับเห็นไหมครับเมื่อกี้นี้คือไอช็อตเมื่อกี้ผมมองว่ามันก็มีอโคไม่กี่คนในเซิร์ฟเนาะที่สามารถทำแบบนั้นได้ใช้ทิปท็อปแล้วก็แอร์เพาเนี่ยตัดเอเรียลเชนช็อตคือไทมิ่งเนี่ยมันต้องเป๊ะพอสมควรนะครับแล้วก็โพซิชันก็ต้องเป๊ะคือถ้าทำได้เนี่ยผมมองว่าถ้าเราสู้กับคนคนหนึ่งแล้วเขาสามารถทำแบบนี้กับเราได้เนี่ยมันก็น่าจะรู้ได้แล้วว่าคนคนนี้เก่งพอสมควรนะครับโอเคจุดเมื่อกี้นี้ก็เป็นแมคานิกเล็กๆน้อยๆที่ผมอยากให้คนดูสังเกตนะครับตอนเขายิงทวินช็อตกลางอากาศเนี่ยเขายิงออโต้2ทีก่อนใช้คิกช็อตคำถามคือทำไมต้องยิงออโต้นะครับผมเพราะว่าต้องบอกว่าเวอร์เมาส์เนี่ยเพลย์สไตล์ของเขาเนี่ยผมสังเกตแล้วผมก็เคยเล่นกับเขามาก่อนนะครับผมเคยเล่นกับเขามาก่อนเพลย์สไตล์ของเขาเนี่ยเขาค่อนข้างรีดหมดตัวรีดจนตัวแห้งหมายความว่าคือถ้าอะไรรีดดาเมจได้เนี่ยเขารีดหมดนะครับผมซึ่งในแพทนี้เนี่ยต้องบอกว่าการยิงออโต้หรือว่าการตีออโต้เนี่ยมันแรงมากนะครับดอกละประมาณ 200-300 เลยซึ่งมันก็แรงพอๆกับสกิลหลายๆสกิลการที่เรายิงออโต้ได้หรือว่าตีออโต้ได้บ่อยๆเนี่ยในแมตช์นึงเนี่ยเราทำสัก10 ครั้งเนี่ยมันก็เห็นความต่างแล้วนะครับผมโอเคจุดนี้ก็ผมมองว่ามันก็ว้าวนะตรงที่ว่าเขาสามารถใช้ Divine Rate นะครับหรือว่าอันติเนี่ยต่อคอมโบได้ซึ่งการใช้ Divine Rate ต่อคอมโบเนี่ยผมมองว่ามันก็ไม่ง่ายเนาะมันก็ต้องฝึกนานอยู่เนี่ยครับผมใช้ Divine Rate แล้วก็ต่อคอมโบได้แบบไม่หลุดเลยอันนี้คือว้าวอยู่นะโอเคจุดนี้ธนูฝ่ายตรงข้ามเนี่ยโชคร้ายนิดนึงตรงที่ว่าเขาลุกมาเนี่ยเขาใช้ triangle shot ซึ่งเหมือนจะโดนตัดไปก่อนนะครับผมเหมือนโดนตัดตอนที่เป็น iframe เนี่ยครับผมเขาโดนตัดอันนี้คือโชคร้ายหน่อยเขาก็เลยใช้เอเรียลลุกขึ้นมาแล้วก็เหมือนเขาน่าจะลนนะฉากนี้ผมคิดว่าด้วยความที่ว่าลุกอันแรกเขาโดนตัดเนี่ยเขาเลยรีบลุกครั้งที่2ขึ้นมาแล้วก็รีบใช้สวิปช็อตซึ่งจุดนี้เนี่ยการโบมาสเตอร์เนี่ยถ้าเกิดว่ารีบจ่ายสวิปช็อตโดยที่ไม่รอฝ่ายตรงข้ามกดสกิลก่อนเนี่ยแพ้แล้วครับผมคือโดนตัดแน่นอนก็จบไปอย่างสวยงามนะครับผมนะครับก็ประมาณนี้นะครับสำหรับเกมเพลย์ของ Top Rank Acrobat ณตอนนี้นะครับจะสังเกตว่าเขาก็มีลูกเล่นมีกิมมิคอะไรเยอะพอสมควรเลยเนาะถือว่าเป็นผู้เล่นที่ค่อนข้างเก่งแล้วก็น่ากลัวมากๆนะครับผมถ้าเกิดว่าอยากให้ผมทำคลิปแนวนี้เนี่ยหรือว่าอยากให้ผมรีวิวอะไรเนี่ยก็กดไลค์แล้วก็คอมเมนต์มาได้นะครับผมก็ขอบคุณทุกคนที่ดูจนจบจนถึงตอนนี้นะครับขอบคุณมากครับผมสวัสดีครับ